ดแล้วไม่ถึง5 นาทีอิ่มไหมครับข้าวกล้องอิ่มตื้อเลยเนาะอิ่มแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวอิ่มแล้วอ่ะยังไงอ่ะสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับโอ้เหมือนเดิมเลยฮะเราก็จะต้องมานี่สุกุยาบางทีก็ล่องจากเชียงใหม่นะครับไปกรุงเทพนะครับเรื่องของอาหารการกินนะบางทีเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับบางทีเราก็ต้องแบบนะนอกเหนือจากจะแบบความสุขปากแล้วเราก็ต้องมีความคำนึงถึงโภชนาการด้วยนะครับมันมีเมนูหนึ่งซึ่งให้ความสนใจตอนนี้กับสุกัญญามากๆเลยฮะแล้วในวัย50เขาบอกว่าอันนี้แมชมากแต่ว่ามันทำกินยากมากเลยนั่นคือเรื่องของข้าวกล้องครับเป็นข้าวกล้องจะเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีนะครับก็จะเป็นข้าวสีน้ำตาลนะฮะซึ่งมันก็จะมีเปลือกเคลือบอยู่ไอตัวนี้แหละฮะของดีเขาบอกว่ามันช่วยทำให้เป็นไฟเบอร์นะครับคล้ายๆข้าวโพดเข้าไปกวาดดักพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ในลำไส้ได้ดีนักแลเดือนหนึ่งก็ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งก็จะดีนะฮะสำหรับในการดูแลลำไส้ของคนที่มีอายุมากๆอย่างเราดังนั้นวันนี้เดี๋ยวคือเรื่องของเรื่องคือข้าวกล้องเนี่ยไม่ใช่ความยากเย็นหรอกครับที่จะทำทานแต่ว่าอาหารที่จะไปปรุงหรือกินกับมันแล้วให้อร่อยเนี่ยค่อนข้างยากส่วนใหญ่แล้วเท่าที่สุกัญญาเคยทานมานะก็จะเป็นรสชาติจัดจ้านนิดนึงครับวันนี้เมนูจัดจ้านพร้อมกับข้าวกล้องให้ดูเลยว่าถ้าคุณทำเมนูนี้คุณจะกินกับข้าวกล้องได้อย่างอร่อยเหาะมากๆครับไปดูมาฟังกันให้เข้าใจวันนี้ที่เราจะใช้มีนี้นะครับเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับแล้วก็เป็นข้าวกล้องนะครับพริกแกงส้มนะครับใช้เป็นพริกแกงส้มใต้นะครับประมาณ1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับส่วนอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือปลากระป๋องครับปลาอะไรครับปลาทูน่ากระป๋องครับกลมๆนี่คือน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ส่วนผสมมีมะขามเปียกนะครับของน้องพรแล้วก็นี่คือน้ำปลาครับผมไปลุยก็มีอันหนึ่งที่จะต้องบอกกล่าวกันก่อนสำหรับในการที่จะหุงข้าวกล้องนะครับมีทริคง่ายๆนะซึ่งสุกัญญาก็ไปค้นหามาครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือทำหุงข้าวกล้องแล้วมันแข็งเกินไปก็ไม่อร่อยนะฮะนิ่มเกินไปก็ไม่อร่อยครับดังนั้นวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกกันนะจริงๆคุณหาเคล็ดลับที่ไหนก็ได้แต่เมื่อคุณหลงเข้ามาในรายการเราแล้ว ก็ต้องมีกันหน่อยนะข้าวกล้องนะครับวิธีตวงแล้วก็วิธีหุงก็คือใช้ภาชนะใดในการตวงข้าวนะครับเราก็จะใส่น้ำเข้าไปตามภาชนะนี้เขาเรียกอะไร2 เท่าตัวข้าว1 แก้วก็จะต้องใส่น้ำ2 แก้วรับรองอร่อยพอดีครับไปจัดการวิธีทำแกงส้มฉบับง่ายๆของสุกัญญาก็เริ่มต้นเอาน้ำลงไปครับตามที่เราอยากได้แล้วมีผักอยู่จำนวนนิดหน่อยผักเวลาโดนความร้อนลงไปแล้วมันจะยุบนะครับดังนั้นน้ำควรจะพอคลุกคลิกเนาะเนี่ยแค่นี้พอนะฮะประมาณ500 มิลลิลิตรนะครับของสุกัญญานี่ทำง่ายมากเลยนะเราก็เอาพริกแกงกับเนื้อปลานะครับลงไปใส่ลงไปเลยครับปลาทูน่ากระป๋องนะหาซื้อง่ายเก็บได้นานคนเขาให้เข้ากันละลายนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้มีแกงส้มแบบมีเนื้อปลาด้วยเห็นไหมถึงเราจะไม่มีชิ้นเนื้อสัตว์เพราะว่าเราเน้นที่ผักนะแล้วก็ตัวน้ำเพื่อที่เราจะได้กินกับข้าวกล้องนะครับปัดเกลือเล็กน้อยนะครับประมาณเขาเรียกอะไรนะเนี่ยแค่นี้ทำไมต้องตัดเกลือเกลือทำให้รสชาติอาหารกลมขึ้นครับแต่ว่าอย่าใช้เพื่อความเค็มครับคนให้พริกแกงเขาละลายก่อนนะครับทีนี้เมื่อเราคนจนเขาละลายแล้วเขาจะเริ่มเดือดนะครับเราก็เอา
น้ำตาลเนี่ยฮะผ่าครึ่งเอาน้ำตาลผ่าครึ่ง เริ่มฉุน เอาน้ำตาลครึ่งหนึ่งใส่ลงไปก่อนนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ1 ช้อนโต๊ะเนาะพอได้ความหอมนะครับ จริงๆแล้วแกงใต้ต้องใส่กะปิแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบครับเราชอบเนี่ยแหละแล้วก็น้ำมะขามของน้องพรนะครับเข้มข้นมากดังนั้นจงระวังว่าจะเปรี้ยวเกินไปสำหรับน้ำเท่านี้ใส่ประมาณสักช้อนโต๊ะก่อนตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเดือดแล้วนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะใช้แกงส้มกับคะน้านะครับ ก็พอมันเดือดปั๊บเราปิดได้เลยครับเนี่ยกลิ่นดูดีทีเดียวเชียวนะโอเคเสิร์ฟครับกินได้ยังกินได้ยังกินได้ยัง หิวเหรอหม่ำเลยตักเลยครับอันนี้ข้าวกล้องเห็นไหมกำลังสวยงามเลยเม็ดนะคนหน่อยลูกเอาดีๆเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวหกไปก็มีดอกด้วยเป็นคะน้านะครับกินก่อนกินกับข้าวกล้องรสชาติจัดจ้านไหมจัดจ้านนะจ๊ะจัดจ้านในย่านนี้นะฮะปกติแล้วถ้ากินกับรสชาติจืดๆนะข้าวกล้องมันจะรสชาติมันจะไม่ค่อยอร่อยจริงนะพอกินกับข้าวกล้องแล้วมันแบบพอดียกนิ้วให้มามีเรียบร้อยไปอีก1 มื้อนะครับแกงส้มนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่สุกัญญาลองใช้ผักคะน้าในการแกงส้มบอกเลยว่าชอบแล้วมันอร่อยมากแล้วก็รสชาติจัดจ้านในย่านนี้ทีเดียวเชียว ลูกชายบอกไว้นะเหมาะมากครับสำหรับแกงส้มที่จะทานกับข้าวกล้องยังมีแกงอื่นอีกนะที่ทานกับข้าวกล้องจะบอกว่าเมนูข้าวกล้องนะครับใช้บางคนบอกว่าให้ทานกับไข่เจียวก็ได้แล้วจริงๆมันทานกับอะไรก็ได้ครับแต่ว่าด้วยความที่มันมีความมันในตัวครับแล้วมันมีเปลือกเหมือนข้าวโพดนะครับดังนั้นมันก็จะดรอปรสชาติของอาหารของเราดังนั้นเมนูนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีก1 เมนูนะครับบอกเลยว่าน้ำมะขามของน้องพรนะฮะเจ้มจนมากครับใช้นิดเดียวเท่านั้นเองได้แกงเป็นหม้อๆเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับมีความรู้สาระดีๆที่อยู่ด้านล่างพร้อมกับลิงก์สำหรับสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยนะครับก็ไปติดตามชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านมีสุขภาพดีในครัวที่ easy ที่บ้านของคุณและมี make it easy เป็นเพื่อนเวลาที่คุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรลองเข้ามาดูครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ